ถ้าข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสำคัญเลยค่ะจากการประชุมโต๊ะกลม Invest America ที่ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งเข้าร่วมไปครับผมมีหลายประเด็นที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะนโยบายใหม่ที่ชื่อว่าบัญชีทรัมป์แล้วก็มีร่างกฎหมายใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกันด้วยรวมถึงประเด็นเรื่องสถานการณ์ในลอสแอนเจลิสเดี๋ยวเรามาสกัดสาระสำคัญกันค่ะใช่ครับเป็นการประชุมที่รวมผู้นำธุรกิจนักการเมืองคนสำคัญไว้เยอะเลยแล้วก็มีการเปิดเผยรายละเอียดนโยบายที่ก็น่าจับตามองมากครับเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกันรุ่นต่อๆไปได้เลยงั้นเรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์สำคัญเลยดีกว่าค่ะบัญชีทรัมป์หรือ Trump Accounts นี่มันคืออะไรคะครับตัวบัญชีทรัมป์เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่เสนอให้รัฐบาลกลางมอบเงินให้ครั้งเดียวนะครับ 1,000 ดอลลาร์ให้กับเด็กอเมริกันทุกคนที่เกิดในช่วงเวลาที่กำหนดไว้คือหลัง 31 ธันวาคม 2024 ไปจนถึงก่อน 1 มกราคม 2029อ๋อให้เงินตั้งต้น 1,000 ดอลลาร์ใช่ครับเงินนี้ก็จะเข้าบัญชีลงทุนส่วนตัวเลยเป็นแบบปลอดภาษีแล้วก็จะผูกกับการลงทุนในตลาดหุ้นหรือดัชนีที่รัฐจะกำหนดไว้ครับแล้วใครดูแลบัญชีคะ ผู้ปกครองครับจะเป็นคนดูแลบัญชีนี้ แล้วก็สามารถรับเงินบริจาคเพิ่มเติมได้ด้วยอ๋อจากครอบครัวหรือคนอื่นครับจากครอบครัวนายจ้าง หรือพวกมูลนิธิต่างๆ ก็ได้ไอเดียหลักๆนี่มาจากไมเคิลเดลกับแบรดเพอร์เซเนอร์ครับๆนักธุรกิจชื่อดังเลยนะคะแล้วเป้าหมายจริงๆของโครงการนี้คืออะไรคะแล้วเงินทุนนี่มาจากไหนเป้าหมายหลักก็คือต้องการสร้างรากฐานทางการเงินที่ดีให้เด็กอเมริกันตั้งแต่เกิดเลยครับเพราะมีงานวิจัยบอกว่าเด็กที่มีเงินออมตั้งแต่เล็กๆเนี่ยมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จมากกว่าทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานลดความเสี่ยงเรื่องอาชญากรรมด้วยใช่ครับส่วนเงินทุนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้มาจากการขึ้นภาษีโดยตรงนะอ้าวแล้วมาจากไหนคะจะมาจากสิ่งที่เรียกว่าร่างกฎหมายที่ยิ่งใหญ่และสวยงามหนึ่งฉบับหรือ One Big Beautiful Bill ซึ่งในนั้นจะมีการปฏิรูปหลายอย่างเช่นการประหยัดงบภาครัฐภาคบังคับอันนี้ตัวเลขสูงถึง 1.7 ล้านดอลลาร์เลยโอ้เยอะมากครับแล้วก็จะมีภาษีจากการส่งเงินกลับประเทศหรือ remittance tax อีก 3.5% อ๋อภาษีที่แรงงานต่างชาติส่งเงินกลับบ้านเกิดใช่ครับก็คือจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากผู้เสียภาษีโดยตรงสำหรับโครงการนี้แล้วเหมือนได้ยินว่ามีการประเมินด้วยว่าเงิน1,000 ดอลลาร์นี่ถ้ามีคนสมทบเพิ่มเรื่อยๆพอเด็กอายุ50อาจจะกลายเป็นหลักล้านได้เลยเหรอคะครับมีการประเมินแบบนั้นจริงแล้วบริษัทใหญ่อย่าง Dell Goldman Sachs Uber ก็ออกมาสนับสนุนแนวคิดนี้แล้วด้วยก็น่าสนใจมากค่ะศักยภาพการเติบโตระยะยาวนี่แหละครับเป็นจุดขายสำคัญเลยทีนี้พอพูดถึงเรื่องเงินทุนก็ต้องมาดูที่ตัวร่างกฎหมายใหญ่เลยใช่ไหมคะ One Big Beautiful Bill ครับผมชื่อเขาดูยิ่งใหญ่มากมีความสำคัญยังไงบ้างคะคือร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกนำเสนอว่าอาจจะเป็นกฎหมายที่ส่งผลกระทบมากที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยนะครับขนาดนั้นเลยเหรอคะครับเพราะมันครอบคลุมประเด็นใหญ่ๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมามาตรการความมั่นคงชายแดนที่เข้มแข็งที่สุดการลดรายจ่ายภาครัฐครั้งใหญ่แล้วก็มีการปฏิรูปสวัสดิการด้วยโอ้โหชุดใหญ่จริงครับลดความซ้ำซ้อนความสิ้นเปลืองต่างๆแล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมากๆอีกอย่างคือเสนอให้ยกเลิกภาษีเงินทิปกับค่าล่วงเวลาๆอ๋ออันนี้กระทบคนทำงานเยอะเลยสิคะใช่ครับก็จะทำให้คนทำงานเนี่ยมีรายได้เข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้นโดยตรงเลยมีการประมาณการคร่าวๆว่าอาจจะช่วยเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวทั่วไปที่มีลูก2คนได้ถึงราวๆ 13,300 ดอลลาร์ต่อปีโหไม่น้อยเลยนะคะตัวเลขนี้ครับตอนนี้ร่างกฎหมายนี้ก็อยู่ในขั้นตอนพิจารณาของวุฒิสภาแล้วครับแล้วเขาคาดว่าจะผ่านเมื่อไหร่คะก็ตั้งเป้ากันว่าจะให้ผ่านทันวันประกาศอิสรภาพ 4 กรกฎาคมนี้ครับต้องรอลุ้นกันเลยค่ะนอกเหนือเรื่องเศรษฐกิจนโยบายต่างๆแล้วมีอีกเรื่องที่ดูจะร้อนแรงไม่แพ้กันคือเรื่องการส่งทหาร National Guard ไปที่ลอสแอนเจลิสอันนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะครับประเด็นนี้เป็นเรื่องอำนาจบริหารเลยทางประธานาธิบดีทรัมป์ระบุว่าส่งหน่วย National Guard ไป LA เพราะสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่นะครับซึ่ง National Guard นี่เป็นกองกำลังสำรองใช่ไหมคะใช่ครับมักจะใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินภายในประเทศ
แล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็วิจารณ์ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเกวินนิวซันด้วยว่าแบบไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทำให้รัฐเสียหาย แล้วทางแคลิฟอร์เนียว่ายังไงคะ ทางผู้ว่าการนิวซัมกับอัยการสูงสุดของรัฐแคลิฟอร์เนียก็ประกาศเลยครับว่าจะดำเนินการทางกฎหมายกับประธานาธิบดีเขามองว่าการใช้อำนาจเกินขอบเขตแล้วก็เหมือนสร้างความขัดแย้งทางการเมือง อ้าวแล้วทางประธานาธิบดีว่าไงคะ ประธานาธิบดีทรัมป์ก็โต้แย้งครับว่าเป็นการทำสิ่งที่จำเป็นถูกต้องแล้วเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย อืม ดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายมองต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างรัฐบาลกลางกับทางรัฐ แล้วในการประชุมครั้งนี้มีประเด็นอื่นๆที่พูดถึงอีกไหมคะ นอกจากเรื่องใหญ่ๆพวกนี้ มีพูดถึงประเด็นระหว่างประเทศสั้นๆครับ เช่น การเจรจาที่กำลังดำเนินอยู่กับอิหร่านแล้วก็จีน แล้วก็มีแผนจะจัดขบวนพาเหรดใหญ่ของกองทัพวันที่ 14 มิถุนายนนี้ อ๋อ มีโอกาสพิเศษอะไรคะ ฉลองครบรอบ 250 ปีกองทัพบกสหรัฐครับ แล้วก็เป็นวันธงชาติด้วย ซึ่งบังเอิญเป็นวันเกิดประธานาธิบดีทรัมป์พอดี เหรอคะหลายโอกาสเลย ครับ นอกจากนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องการส่งเสริมให้มีการกลับมาของการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง หรือ supersonic flight ด้วยครับ ก็น่าสนใจค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันเจาะลึกกันวันนี้ถือว่าเข้มข้นมากเลยนะคะ มีทั้งนโยบายที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของเด็กรุ่นใหม่ๆเลย แล้วก็ประเด็นการเมืองที่ยังต้องจับตาดูกันต่อไป ใช่ครับ แล้วก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบัญชีทรัมป์เนี่ย คือถึงแม้เป้าหมายจะดีมากเลย ให้เงินเริ่มต้นกับเด็กทุกคน แต่คำถามคือมันจะพอไหม ที่จะสร้างความเท่าเทียมทางโอกาสจริงๆ แล้วก็ส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่าสังคมแห่งการเป็นเจ้าของได้จริงตามที่หวังหรือเปล่า หรือสุดท้ายก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ครับ หรือจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ยังมีความท้าทายอีกเยอะมาก ในการลดช่องว่างทางเศรษฐกิจ ที่มันก็ดูกว้างขึ้นเรื่อยๆ ในสังคมอเมริกัน ๆ เป็นมุมมองที่น่าคิดและก็ต้องติดตามกันต่อไปจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีความคิดเห็น หรืออยากให้เราเจาะลึกประเด็นไหนเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เนื้อหาเชิงลึกแบบนี้ในครั้งต่อๆไปค่ะ